สวัสดีครับผมเป็นใครผมชื่อปิงปองนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมทีราเรียนะครับวันนี้เราก็จะมามาฆ่าบอสกันอ่ามืดพอดีเล่นเมื่อเช้านี้เองครับไม่ได้เล่นนานละเกมเนี้ยฆ่าบอสหัวกะโหลกแม่งคงตายยากเนาะไปทางผิดปะวะเหมือนมันจะไปทางผิดนะเนี่ยก็ใช่อะดิมาทางผิดอะแม่งเลยทางผิดครับผิดทางผมต้องขออภัยด้วยทางนี้ไม่ผิดละพูดจริงละนะกลางคืนโอ้โหตัดไม้เลยรอเลยเสียงดังเกินไปประมาณป่ะครับเสียงเหมือนจะดังเกินไปนะรถก็แค่นี้นะครับเห็นเพื่อนแคสแล้วอยากแคสด้วยอะเลยโหลดมาเล่นกับเพื่อนเราต้องรอกลางคืนเราถึงจะสู้กับบอสได้นะเอ้ยบอสผีหัวกะโหลกอยากรู้ว่าเราจะผ่านหัวกะโหลกไปได้ไหมโคตรกากอะ อืมเราต้องรอตอนกลางคืนหรือเนี่ยไม่อยากจะรอนะรอแป๊บนะครับเดี๋ยวจะมาต่อกลางคืนเลยครับผมนะครับเราก็มาต่อกันนะครับที่ผมตัดคลิปนี้ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมเบื่อผมก็เลยตัดไม่อยากให้ท่านผู้ชมรอนานเนาะเองดูผมไปเมื่อไหร่จะได้ได้ยังอีกนิดนึงท่านผู้ชมครับรออีกนิดนึง โอ้โหถ้าจะนานขนาดนั้นได้ยังโอ้ยังไม่ได้หรอถ้าผมฆ่าบอสหัวกะโหลกไม่ได้วันจันทร์ผมก็จะมาพาเพื่อนมาฆ่าให้ได้เลยเร็วๆดีทำไมช้าจังอ่ะพร้อมกันยังครับพร้อมกัน
เรามาฆ่าหัวกะโหลกกันจะได้ไหมอย่าขึ้นไปสูงผมว่าคงได้อยู่แค่นี้มันก็จะตายละใครจะตายก่อนเนาะระหว่างผมกับมันเอ้ยตายแล้วเยสเคชนะงั้นเราก็ไปในถ้ำมันเลยเราไปเอาของกันป่ะถ้าผมตายเมื่อไหร่ผมจบการแคสเกมเลยนะครับผมจะพยายามไม่ให้ตายนะโอ้โหไม่มีกุญแจอีกดูทำนะผมช่วยมันก่อนช่วยแล้วนะมาทางนี้มาทางนี้พักเลือดแป๊บ โอ้โหแม่งเลือดหมดเร็วชิบหายอยู่ตรงนี้เจ้าหนูเลือดแม่งรีบเต็มเลยครับบุกเลยให้มันกระโดดขึ้นมาก่อนเบื่อป่ะท่านผู้ชม กลัวท่านผู้ชมเบื่อเล่นบุกเลยเล่นบุกเลยเนี่ยมันเปิดไม่ได้โอ๊ยอื้อหือไม่ไปละยอมตายอะไรวะแม่ของกลางทั้งนั้นเปิดก็ไม่ได้อีกกุญแจหมดอะดิทีนี้ ไม่รู้จะเอามาที่ไหนไม่รู้เอาที่ไหนมาแล้วเมื่อไหร่จะตายล่ะเปิดได้ดีครับมี2 กล่องแล้วนะที่เราเปิดได้ละคราวเนี้ยเฮ้ยไม่ทำงี้นี่แหละตัวเนี้ยแหละมีกุญแจเราจะเอามาให้ได้มั้งใช่แล้วมันมีกุญแจเราเปิดกล่องนี้ได้ละ
เก่งนะอ๋อเก่งนะอ๋อตัวนี้มีกุญแจด้วยไปดิครับลุยไปเลยโอ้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 ยโหแม่งไว้ตรงไหนไว้ตรงไหนไม่ไว้ไว้ตรงที่เป็นหนามนะคิดดูดิมีปืนด้วย หาทางขึ้นก่อนหมดยังท่านผู้ชมคิดว่าผมมาเปิดกล่องหมดหรือยังผมว่ายังไม่หมดนะน่าจะมั้งอันนี้มันที่เดิมนี่นะใช่แล้วนี่แหละอยากได้เนี่ยอย่าหนีอย่าหนีอ่ะค่าตัวนี้จะขึ้นไปละไปเอาเราขึ้นไปกันที่ผมฟันดาบนี้ที่ผมทำอย่างเงี้ยเพราะผมไม่ได้ฆ่ามันนะผมกลัวมันผมไม่ค่อยเห็นแสงอะแล้วท่านผู้ชมก็ไม่ค่อยเห็นแสงใช่ไหมผมก็เลยทำอย่างเงี้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จบไว้เพียงเท่านี้เราลงบอสเสร็จแล้วนี่นาเราก็จบได้แล้วดิโอ้โหตัวนี้ตามมาอยู่เหรออ่ะโอ้โหแม่งตามทุกที่อุตส่าห์วิ่งมาไกลแล้วนะเนี่ยอ่ะสำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับบายบายลาตรีสวัสดิ์ลาตรีสวัสดิ์ครับทุกคน